เราวันนี้โรงแรมชีวาคงนครพนมฝนกำลังสิตกอย่าเปล่าตกเด้อให้ฉันคนของขึ้นหอกันนะจ้าได้ข่าวว่าห้องวิวดีมากวันนี้แอบส่องวิวอุ้ยมีน้ำตกด้วยตรงนี้เป็นภูเขาหมดเลยแล้วเดี๋ยวเรามารับคีย์การ์ดกันนะคะ วันนี้ห้องที่เราได้เป็นห้อง401นะคะค่ะสำหรับข้างในนี้นะคะจะประกอบไปด้วยคูปองอาหารเช้าสำหรับพรุ่งนี้6 โมงครึ่งถึง10 โมงนะคะสามารถลงมารับประทานอาหารได้ชั้นล่างล็อบบี้ซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะค่ะแล้วก็คีย์การ์ดแตะเข้าห้องพักจะเป็นสีน้ำตาลค่ะส่วนสีขาวตัวนี้จะเป็นคีย์การ์ดสระว่ายน้ำนะคะซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยให้บริการตั้งแต่ตี 5จนถึง2 ทุ่มแต่ช่วงเวลา5 โมงเย็นนะคะก็คือจะเป็นเวลา private zone ก็เอาขึ้นไปด้วยนะคะซึ่งสระว่ายน้ำและคาเฟ่อยู่ชั้น6นะคะค่ะห้องที่เราได้เป็นห้องอะไรนะคะนี่จะเป็นห้อง VIP Premium อยู่ชั้น4ค่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะคะขอบคุณค่ะสอบถามเพิ่มเติมกดหมายเลข0มาที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะมีกี่ชั้นคะมีทั้งหมด6 ชั้นมีทั้งหมด6 ชั้นนะคะโอเควันนี้นะคะมาในงานแบบนกเป็ดน้ำบ้านแพงนครพนมนะคะเสือชมพู่นะคะมีห้องของเราด้วยความที่การมันมีหลายอันนี่หอมมากเลยพอเข้ามาข้างในนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบเก็บเสื้อผ้ากระเป๋าที่ห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็คือกว้างมากแล้วก็มีอันเนี้ยที่มันเห็นกันแต่ว่ามันไม่ได้มันเอาม่านออกได้เอาเตียงเสริมออกได้นะคะพอดีว่านอนแค่2 คนใช่ค่ะแม่ฟองน่าจะคิดว่าเรามาหลายคนนะคะก็เลยแพนให้ดูหน่อยอันนี้คือนอนกับออดี้2 คนได้แล้วนะคะเตียงนี้ใช่แล้วก็มีเตียงเสริมให้ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เอาเตียงเสริมนะคะเพราะเรามากันแค่2 คนนี่คือโอ้บรรยากาศดีมากเราจะมาแช่ใจก็เชื่อห้องที่เพียรใฝ่ฝันแล้วตรงนี้นะคะก็คือบริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมชีวาโขงนั่นเองต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเกือบ6 โมงเย็นนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกแต่ว่าพระอาทิตย์จะตกฝั่งนู้นเนาะแต่ว่าภูเขาสวยมากเดี๋ยวจะลงสระแล้วนะคะทุกคนคะเวลานี้แบบดีมากเพราะว่าแสงฝั่งนู้นมันกำลังเข้าหน้าของเรานี่น้ำเย็นมากแล้วก็ของเรานะคะแล้วก็ให้ดูบรรยากาศวิวหลักพันล้านมีคนอยู่ข้างบนหน้าเป็นเลยคนอยู่ในน้ำหน้าสดใสมากดูดีอยากให้ดูไปกันตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะคะมีพระจันทร์ขึ้นไหมบรรยากาศดีมากถ้าลงสระนะคะมีคุณแม่มานั่งเฝ้าด้วยนี่แม่เฝ้าชีวาโขงนะคะมาดูแลเองเลยแม่บอกว่าถ้าไม่จองไม่ได้พักใช่ไหมคะ walk in เข้ามาคิวเต็มช่วงนี้คือแบบว่าคิวแน่นมากนะคะด้วยบรรยากาศของนครพนมแล้วยิ่งมีเทศกาลไหลเรือไฟอีกแต่ว่าปกติที่นี่ก็อากาศดีอยู่แล้วใช่ไหมคะนี่ดูดีบรรยากาศฝนตกเห็นว่าอากาศสะอาดวิวดีมากบรรยากาศคนเข้ามาตลอดยิ่งมีนางเงือกมาอยู่แถวนี้นางเงือกด้วยโอ้ยยิ่งแขกยิ่งเยอะฝากโทรมาข้างหลังน้ำตกให้เราเล่นด้วยนะคะ
เอาผ้าใช่ไหมเอาผ้ามาเดี๋ยวงั้นตอนนี้6 โมงตรงนะคะทุกคน ฉันอุตส่าห์ตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เวลาอาหารเช้าของเราแล้วนะอยู่ในห้องอาหารเราไม่อยากเสียงดังเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าอาหารเช้าของชีวาโผมีอะไรบ้างคะมีก๋วยจั๊บแล้วก็ไข่กระทะด้วยนะคะสามารถสั่งตรงนี้ได้เลยสำหรับอาหารเช้าที่นี่ก็หลากหลายนะคะก็มีทั้งอาหารไทยนะคะหรือว่าจะเป็นไปทางฝรั่งนะคะหรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะอาหารพื้นถิ่นที่นี่นะคะมาถึงนครพนมก็จะต้องได้กินก๋วยจั๊บได้กินไข่กระทะแล้วก็ที่สำคัญเขาเอาขนมมาเสิร์ฟเราด้วยนะคะน่ากินมากคืออย่าข้ามไปกินขนมเลยนะแต่ว่าทานข้าวเลยแล้วความพิเศษวันนี้ที่ฉันดื่มนมค่ะบนสุดโตบนไม่ได้กินนมจืดมานานมากโอเคค่ะเดี๋ยวมาทานข้าวกันค่ะเราแอบมาขอดูนะคะห้องสูตรที่นี่ชีวาโคค่ะมีหมวกให้ด้วยนะจ๊ะมีกระเป๋าด้วยไปปาดออยนี่ดีมากกินข้าวในฝั่งโน้นสามารถที่จะแบบว่าล้างจงล้างจานทำกับข้าวทำอาหารได้ด้วยนะคะขออนุญาตทำหมวกกับร่มเรียนเลยค่ะของนี่นะคะมีทีวีตรงนี้เป็นโซนรับแขกให้อยู่2 คนจริงเหรอให้ดูห้องน้ำก่อนนะห้องน้ำก็คือกว้างมากออยลี่เข้ามาแบบใหญ่ อันนี้คือห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำก็คือแบบกว้างมากแล้วก็ห้องส้วมนะคะทะลุซ่อนมาทางนี้ได้นะจ๊ะแล้วก็จะเป็นเตียงนอนนี่ก็จัดใหญ่มากนี่ค่ะโซนแต่งตัวแต่งหน้าอะไรก็ว่าไปเนาะและฝั่งนี้ก็มีอาหารซูชิเหมือนกันนะคะปลากับน้ำกลางเหรอคะและนี่ก็คือห้องสูตรนะคะชีวาโคค่ะย่างตามกระจุกไม่ใส่เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น 6 กันนะคะที่ชั้น 6 จะมี The Bedview Cafe นะคะชีวาคาเฟ่ชั้น 6 นั่นเองค่ะ เลยแล้วกันคาปูชิโน่เอสเปรสจริงๆต้องให้น้องพนักงานเต้นเพลงเป็นอะไรอย่างเต้นพนักงานคิสซี่
ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆนะคะ ที่ชีวาผมนครพนมนั่นเองนะคะต้องบอกว่าคือบางทีเราไปเที่ยวทะเลบ่อยได้แช่อ่างบ่อยริมชายทะเลอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเราได้แบบมาแช่แม่น้ำไม่ใช่ มาแช่อ่างริมแม่น้ำโขงมองเห็นวิวภูเขาประเทศเพื่อนบ้านที่แบบเป็นเทือกเขาเรียงรายมากแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะเราก็จะลุ้นว่าแบบจะมีคนพายเรือผ่านไปผ่านมาไหมในขณะที่เราโป๊เปลือยนะคะแต่เราก็จะแบบเซฟตัวเองอย่างเต็มที่วันนี้ฟองก็ไม่เป็นใจนะคะฟองทุกวันก็เยอะนะคะฟองวันนี้ก็ปิดบ้างไม่ปิดบ้างไม่โป๊เนาะเดี๋ยวช่องโดนบล็อกนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะกับชีวาคมนครพนมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่เพียรติดใจแล้วก็อยากจะมาอีกรอบนะคะคือแบบดีทุกอย่างอาหารที่นอนการบริการของพนักงานสระว่ายน้ำอะไรคือดีหมดนะคะยังไงก็มาได้ที่นครพนมนะคะติดสวยๆด้วยกันจิบน้ำแป๊บนึงนะปิดนมกันปีบอวารีเนี่ยได้สติเกิดแป๊บนึงแปลงร่างแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะไปแบบลัดลาในเมืองนิดนึงเนาะไปดูวิวสวยมากก็เป็นมาก